ขอแสดงความเสียใจอดีตตลกดังชาลีดอกกระโดนจากไปอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวถือเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีอีกครั้งสำหรับวงการตลกเมืองไทยหลังเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาเผยถึงการจากไปของชาลีดอกกระโดนที่เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจล้มเหลวโดยทางญาติจะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาต่อไปโดยสองศิลปินตลกรุ่นน้องเจเรเชิญยิ้มและโคกิเชิญยิ้มต่างโพสต์ข้อความอะไรโดยระบุว่าดาวอีกดวงร่วงจากฟ้าชลีดอกกระโดนหลับให้สบายขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของศิลปินตลกรุ่นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านในนามว่าเตี้ยเล่นไม่ยากหรือเตี้ยคังคกชาลีดอกกระโดนในปัจจุบันความสุขและเสียงหัวเราะที่พี่เคยสร้างไว้นั้นขอให้เป็นผลบุญนำพาพี่ให้ขึ้นไปสู่วิมานสวรรค์ด้วยเทอญพวกเราเหนื่อยกันมามากแล้วพี่หลับให้สบายนะพี่ชาย